ายุไม่เอาน้ำให้พี่อะครับแบ่งน้ำให้พี่ด้วยแบ่งน้ำให้พี่ด้วยครับพายุครับโอ้อ๋อเขาเช็ดข้างในด้วยเหรอป้าเขาเช็ดข้างในด้วยเหรออ๋ออันนี้ถึงวันนี้ถึงเวรบ้านเราแล้วโอ้ยรอมาตั้งหลายวันนะรอมาตั้งหลายวันแล้วถึงตาบ้านเราแล้วถึงตาบ้านเราแล้วนะโอ้ตายแล้วกว่าจะครบทุกบ้านนมเอ้าทำไมขวดนมพี่พายุอยู่ตรงนั้นน่ะอะไรลูกพายุจะออกไปเอานมเหรอ ไหนนมพายุอยู่ไหนพายุครับนมพายุอยู่ไหนครับขวดนี้ก็ได้